วันนี้นะคะคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าแล้วก็การเปิดประมูลข้าว 1.5 หมื่นตันหรือว่า 1.5 แสนกระสอบเนี่ยสัมภาษณ์มาจากที่ฝรั่งเศสเลยนะคะบอกว่าในส่วนการตรวจสอบข้าวของเราที่มีการออกไปพูดว่ามีปัญหาเราก็มีการส่งตรวจส่งให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เบื้องต้นเนี่ยน่าจะดีแต่ว่ายังตรวจไม่เสร็จเพราะว่าต้องตรวจเรื่องคุณภาพข้าวหลายส่วนนะคะเช่นไขมันสารข้าวต่างๆคิดว่ารอให้ตรวจชัดเจนแล้วเขาออกมาแถลงคอนเฟิร์มทั้งหมดจะดำเนินการจัดการประมูลซึ่งทราบขั้นต้นว่าจะแถลงข่าววันจันทร์ที่ 20 นี้ส่วนที่สื่อบางสำนักเอาข้าวที่เตรียมระบายไปตรวจในบริษัทชั้นนำทราบว่าดีมากอันนี้ถือเป็นการตรวจของเอกชนเองทุกตัวไม่มีปัญหาทั้งสารก่อมะเร็งหรือสารตกค้างจากการรมควันนะคะแล้วก็บอกด้วยว่าขณะเดียวกันเนี่ยได้ให้องค์การคลังสินค้าหรืออคส.เข้าไปดำเนินการแล้วในเรื่องการเตรียมประมูลและฝ่ายกฎหมายเนี่ยตรวจสอบเรื่องเงื่อนไขสัญญาในการประมูลด้วยซึ่งเงื่อนไขหลักนั้นนะจะไม่ต่างจากที่เคยประมูลแต่ว่าจะดูสัญญาให้รัดกุมมากขึ้นเน้นป้องกันการประมูลแล้วไม่ทิ้งงานซึ่งจะก่อให้มีค่าใช้จ่ายมากขึ้นรวมถึงไม่ให้เกิดความล่าช้าด้วยนะคะและบอกทั้งหมดถือว่าสบายใจนะเพราะว่า10 ปีจริงๆยังทานได้ในทางกายภาพยังโอเคถ้ายังมีความคลางแคลงใจก็จะทำให้ชัดเจนและจะให้ประมูลทั้งกองเพราะข้าวเนี่ยไม่ได้มากก็150,000นะ150,000 กระสอบให้ดูผลตอนประมูลก็แล้วกันนะคะอันนี้ก็ความคืบหน้าล่าสุดเพราะว่ามันก็มีการตรวจสอบข้าวจากสื่อของ2 สำนักด้วยใช่ไหมคะตรวจสอบเองนะคะใช่ที่อันล่าสุดนี้ก็บอกว่าก็ไม่พบสารที่อันตรายแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะคุณภูมิธรรมก็บอกว่าเดี๋ยวเราก็ต้องรอความชัดเจนของทางกรมวิชาการแพทย์อีกครั้งหนึ่งด้วยเรื่องข้าวในโกดังที่สุรินทร์ทั้ง2 โกดังที่เตรียมจะเปิดประมูลนะคะนายแพทย์วรงเดชกิจวิกรมเองวันนี้เองก็โพสต์ข้อความนะคะโดยข้อความที่ต้องให้ทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะคะมาชี้แจงข้อสงสัยไม่ว่าจะเป็นสัญญาการเก็บข้าวในโครงการรับจำนำข้าวปี 56/57 ที่เป็นสัญญาฝากเก็บรักษาข้าวเท่ากับว่าเจ้าของโกดังต้องรับผิดชอบดูแลซึ่งอันนี้มันต่างจากโครงการรับจำนำข้าวปี 54/55 และ 55/56 ซึ่งเป็นสัญญาเช่าเก็บรักษาข้าวทางเจ้าของแค่ให้เช่าในเมื่อเป็นสัญญาฝากเก็บทำไมอคส.นะคะต้องเสียงบประมาณไปจัดเรียงกองข้าวขึ้นมาใหม่ปัญหาจึงเกิดข้าวกระสอบใหม่ขึ้นมาทำให้เกิดข้อสงสัยว่ามันเป็นข้าว10 ปีจริงหรือไม่ทำไมปล่อยให้เป็นไปตามสภาพพอเจ้าของคลังให้สัมภาษณ์ว่าได้เปิดนับจำนวนร่วมกับอคส.เป็นระยะอยู่แล้วข้อที่2ที่ตั้งข้อสังเกตนะคะก็คือการที่ทางช่อง1ได้ชี้แจงว่าผลแลบไม่พบสารปนเปื้อนรวมทั้งนะคะสิ่งที่น่าสงสัยก็คือตัวอย่างข้าวที่เจาะไปเก็บไปใช่ข้าว10 ปีหรือไม่เพราะว่าบางภาพเห็นชัดเจนว่าเจาะข้าวจากกระสอบใหม่และกระสอบไม่มีรหัสข้าวข้อสงสัยข้อที่3ที่อยากจะให้กระทรวงพาณิชย์ชี้แจงคือแหล่งข่าวจากกระทรวงพาณิชย์แจ้งว่าคลังกิตติชัยมีการประมูลไป2 รอบแรกปี 58รับมอบข้าวไม่ครบคงเหลือข้าวอยู่ที่ 11,656 ตันรอบที่2ประมูลปี 2560 รับมอบข้าวไป 5,095 ตันคงเหลือข้าว 6,561 ตันโกดังพูนผลประมูลไป2 รอบปี 57 และ 58 รับข้าวไม่ครบไปคงเหลือข้าว 3,356 ตันถ้าไปรวม2 โกดังควรมีข้าวเปิดขาย 9,917 ตันแต่ว่าทำไมอคส.แจ้งว่ามีข้าวประมูล 15,013 ตันสรุปแล้วข้าวเนี่ยมันงอกมาจากไหนหรือตัวเลขจริงเป็นเท่าไหร่อันที่4เลยก็คือสรุปแล้วข้าวที่จะเปิดประมูลเนี่ยเป็นข้าวประเภทอะไรข้าวหอมมะลิหรือข้าวขาวเพราะข้าวที่เหลือเคยถูกประมูลไปแล้วและไม่มารับเพราะมีข้าวขาวปลอมปนนี่คือข้อสงสัยที่อยากจะให้กระทรวงพาณิชย์ชี้แจงเพื่อให้เกิดความกระจ่างสร้างความเชื่อมั่นต่อระบบข้าวของประเทศไทยโดยนายแพทย์วรงเดชกิจวิกรมค่ะทีนี้ประเด็นเรื่องข้าว10 ปีนี้นะคะคุณผู้ชมถ้าคนแรกๆที่เอาไปตรวจสอบก็คืออาจารย์ออสใช่ไหมคะแล้วก็ทำให้มันก็มีประเด็นขึ้นมาเพราะว่าที่อาจารย์ออสบอกว่าไปตรวจสอบแล้วเนี่ยมันมีมันทดสอบ3 รอบแล้วมีรอบหนึ่งเนี่ยที่มันเพราะว่ามีสารที่อาจจะก่อมะเร็งให้เกิดอันตรายได้นะคะจนกระทั่งเนี่ยก็นำมาสู่ข้อถกเถียงจริงๆมันก็มีข้อถกเถียงก่อนหน้านี้นั่นแหละว่าจริงๆแล้วข้าว10 ปีเนี่ยมันรับประทานได้หรือไม่และอันตรายไหมแล้วถ้าจะไปประมูลแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรแต่ว่าอย่างเมื่อวานก็มีข้อมูลอีกชุดหนึ่งออกมาจากสำนักหนึ่งที่บอกว่าไปตรวจสอบแล้วมันไม่มีอะไรที่ต้องกังวลใช่ไหมคะ
ทีนี้ล่าสุดเลยนะคะอาจารย์ออสดรวีรชัยพุทธวงศ์เนี่ยนะคะอาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะโพสต์วันนี้เลยบอกว่ายุติการตรวจสอบข้าว10 ปีแล้วเพราะว่าไม่อยากให้เกิดประเด็นนะคะแล้วก็บอกว่าสวัสดีครับอาจารย์ออสเองสืบเนื่องจากกรณีข้าว1 ทศวรรษที่เป็นประเด็นเนี่ยทางสังคมและตอนนี้เริ่มลุกลามเป็นประเด็นการเมืองห้องปฏิบัติการของทีมงานอาจารย์ออสได้รับคำแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่หลายฝ่ายรวมถึงทีมงานเองก็ไม่อยากให้เกิดประเด็นทางการเมืองที่ลุกลามไปมากกว่านี้จึงขอประกาศณที่นี้ว่าเราได้ยุติตรวจสอบข้าว1 ถุงตามภาพนี้ในทุกกรณีแล้วนะคะในส่วนของการตรวจสอบจากบริษัทห้องปฏิบัติการกลางแห่งประเทศไทยที่มีนักข่าวอีกช่องนำไปมอบให้นั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับตัวเองและผลการทดสอบของทีมงานอาจารย์ออสรวมถึงผลแลบที่กำลังจะแถลงข่าวโดยอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ในวันพรุ่งนี้ด้วยทีมงานอาจารย์ออสขอกราบเรียนว่าทุกอย่างที่ดำเนินการมาโดยตลอดนั้นก็เพื่อประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักและไม่อยากให้เป็นประเด็นการเมืองต่อเนื่องในส่วนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลทั้ง2 หน่วยงานข้างต้นได้ออกมาเทคแอคชั่นแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีหากข้าว1 ทศวรรษนี้สามารถสร้างประโยชน์แก่ประเทศชาติได้ไม่ว่าจะวิธีใดก็ตามทีมงานอาจารย์ออสก็ขอแสดงความยินดีมาล่วงหน้าจบยุติเพราะว่าไม่อยากให้เป็นประเด็นการเมืองว่าอย่างนั้นนะคะก็รอเขาออกมาแถลงทางฝั่งคุณภูมิธรรมเองนะคะสัปดาห์หน้าน่าจะออกมาแถลงแล้วล่ะเพราะเขาจะเริ่มประมูลกันแล้วก็ที่คุณภูมิธรรมบอกว่ากรมวิทย์น่าจะแถลงวันพรุ่งนี้20ค่ะถ้าในเรื่องของคุณภาพข้าวมันผ่านหรืออะไรกับการประมูลก็เดินหน้าต่อเนื่องนะคะคุณเทพไทยค่ะได้โพสต์ Facebook นะคะโดยโพสต์ถึงจุดเปลี่ยนทางการเมืองที่อาจจะเกิดขึ้นแล้วก็ให้จับตารอดูผลการประชุมของศาลรัฐธรรมนูญด้วยในวันที่23 พฤษภาคมนี้ผลจะออกมาอย่างไรนี่แหละจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญทางการเมืองอีกครั้งหนึ่งค่ะเริ่มต้นโพสต์แบบนี้ค่ะว่าผมเห็นคำสัมภาษณ์ของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีจากต่างประเทศเกี่ยวกับกรณีของสวที่ไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยความสิ้นสุดการเป็นรัฐมนตรีกรณีการแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีว่าก็เคยบอกไปแล้วว่าก่อนที่จะมีการแต่งตั้งให้นายพิชิตดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกได้มีการสอบถามไปทางคณะกรรมการกฤษฎีกาและผมมั่นใจว่าจะสามารถตอบคำถามได้เพราะอยู่บนหลักการของความถูกต้องผมคิดว่านายเศรษฐาตอนนี้คงทำเป็นใจดีสู้เสือมั่นใจว่าตัวเองดำเนินการถูกต้องตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแล้วเพราะว่ายึดคำหารือของคณะกรรมการกฤษฎีกาในมาตรา160วงเล็บ6วงเล็บ7แต่ไม่ได้หารือในมาตรา160นะคะวงเล็บ4วงเล็บ5ซึ่งอันนี้เป็นข้อหารือที่ไม่ครบถ้วนและคงจะเชื่อข้อมูลของนายพิชิตชื่นบานซึ่งเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียต้องตีความเข้าข้างตัวเองอยู่แล้วเมื่อการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกของนายพิชิตชื่นบานขัดต่อรัฐธรรมนูญนายเศรษฐาจะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้เพราะเป็นผู้ทูลเกล้าและรับสนองพระบรมราชโองการเป็นการจงใจฝ่าฝืนบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ